สาเหตุที่ทำให้เกิดความสุขสำหรับคฤหัสถ์หรือผู้ครองเรือนมี4ประการคือ การมีทรัพย์ การได้ใช้ทรัพย์ ความไม่เป็นหนี้และงานที่สุจริตไม่มีโทษทั้ง4ประการนี้อำนวยความสุขให้เกิดขึ้นได้แต่มีข้อสังเกตว่าสาเหตุแห่งความสุขทั้ง4ประการนี้เป็นสาเหตุที่เกิดจากภายนอกคืออยู่นอกตัวขึ้นอยู่กับผู้อื่นสิ่งอื่นมิได้เกิดภายในและเหมาะแก่ผู้ครองเรือนที่มีภาระต้องเลี้ยงดูตัวเองและครอบครัวให้เป็นสุขผู้ต้องการความสุขแบบนี้จึงต้องขวนขวายหาทรัพย์สมบัติให้ได้จึงจะมีความสุขเพราะมีทรัพย์ใช้สอยไม่ขาดมือเมื่อมีทรัพย์แล้วก็ต้องได้ใช้สอยด้วยมิใช่สักแต่ว่ามีแต่ไม่กล้าใช้หรือเปิดเผยไม่ได้เพราะเป็นทรัพย์ที่ได้มาโดยทางที่ไม่ถูกต้องไม่กู้หนี้ยืมสินใครให้กลายเป็นลูกหนี้ที่ต้องหวาดผวาเพราะกลัวถูกทวงหนี้และต้องทำงานที่สุจริตไม่ผิดศีลธรรมและกฎหมายบ้านเมืองทำได้เช่นนี้ผู้ครองเรือนจึงจะมีความสุขได้ในระดับหนึ่งซึ่งเป็นความสุขในระดับกายิกสุขคือสุขทางกายโดยตรงผู้มีความสุขจากสาเหตุ4ประการข้างต้นแล้วหากยังต้องการความสุขในชีวิตประจำวันให้ยิ่งขึ้นไปก็สามารถเติมความสุขให้แก่ชีวิตได้วิธีเติมความสุขให้ชีวิตนั้นมี4วิธีคือ 1. เติมสุขด้วยการปิด 2. เติมสุขด้วยการปล่อย 3. เติมสุขด้วยการเพิ่ม 4. เติมสุขด้วยการพอเรียกสั้นๆเพื่อให้จำได้ง่ายว่าเติมสุขด้วยวิธีปิดปล่อยเพิ่มพอข้อว่าเติมสุขด้วยการปิดนั้นหมายความว่าปิดเส้นทางแห่งความทุกข์ปิดไม่ให้ความทุกข์เข้ามารบกวนความคิดและจิตใจกล่าวคือตามปกติความทุกข์ทางใจส่วนใหญ่จะผ่านเข้ามาทางตาบ้างทางหูบ้างทางความคิดบ้างหากปิดกั้นเส้นทางผ่านแห่งความทุกข์คือปิดตาปิดหูเสียปิดกั้นความคิดคำนึงอย่างนั้นอย่างนี้เสียความทุกข์ก็ผ่านด่านเข้ามารบกวนจิตใจไม่ได้ท่านจึงสอนกันมาแต่โบราณว่าปิดตาทั้งคู่ปิดหูสองข้างปิดปากเสียบ้างนอนนั่งสบายนั่นก็หมายความว่าตาไม่บอดก็ทำให้เป็นบอดทำเป็นมองไม่เห็นเสียบ้างหูไม่หนวกก็ทำเป็นหนวกทำเป็นไม่ได้ยินเสียบ้างไม่เป็นใบ้ก็ทำเป็นใบ้ไม่พูดเสียบ้างเรื่องต่างๆก็อาจจบลงได้ด้วยดีเช่นไม่ต้องมาทะเลาะด่าทอกันไม่ต้องมาหวาดระแวงกันไม่ต้องมานั่งทุกข์นั่งเศร้ามาอัดอั้นตันใจหรือท้อแท้สิ้นหวังในชีวิตกันที่เป็นทุกข์ไม่สบายใจกันนั้นส่วนหนึ่งมาจากเปิดตาคอยจ้องดูเปิดหูคอยตะแคงฟังทำให้เห็นสิ่งที่ไม่ถูกใจแล้วก็ไม่สบายใจทำให้ได้ยินคำที่ไม่ถูกหูแล้วก็ไม่สบายใจทำให้ต้องเปิดปากพูดแล้วก็ไม่สบายใจถ้าปิดตาปิดหูปิดปากเสียสิ่งที่คนอื่นทำคำที่คนอื่นพูดก็จะไม่มีความหมายต่อจิตใจเพราะไม่ผ่านเข้ามาถึงใจอันจะทำให้ใจต้องเป็นทุกข์เดือดร้อนอีกอย่างหนึ่งความสำรวมระวังนี้มิให้บาปอกุศลเกิดขึ้นทางกายบ้างทางวาจาบ้างทางใจบ้างก็ถือว่าเป็นการปิดกั้นเช่นกันท่านยกย่องว่าความสำรวมระวังเป็นความดีทำให้พ้นจากทุกข์เกิดความสุขกายสบายใจได้ความสำรวมระวังกายเป็นความดีความสำรวมระวังวาจาเป็นความดีความสำรวมระวังใจเป็นความดีความสำรวมระวังในทุกอย่างเป็นความดีผู้สำรวมระวังดีแล้วในทุกอย่างย่อมพ้นจากทุกข์ทั้งมวลได้การปิดกั้นสิ่งที่จะทำให้เกิดความทุกข์นั้นเท่ากับสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่ตัวเองให้แก่จิตใจไว้ทำให้รอดพ้นจากพิษภัยที่จะเข้ามาเบียดเบียนทำอันตรายให้ได้รับความเดือดร้อนไม่สบายใจเป็นเหมือนการสร้างรั้วสร้างฝาสร้างหลังคาบ้านไว้ป้องกันแดดป้องกันลมฝนและอันตรายจากภายนอกมิให้เข้าไปในบริเวณบ้านและตัวบ้านถ้ารั้วและฝาบ้านแข็งแรงอันตรายเหล่านั้นก็เข้าไปทำความเดือดร้อนให้แก่ผู้อยู่อาศัยภายในไม่ได้แต่ถ้าบ้านไม่มีรั้วไม่มีฝาโล่งไปทั้งบริเวณทั้งลมทั้งฝนและอันตรายต่างๆก็เข้าไปทำความเดือดร้อนให้ได้ตลอดเวลาชั้นใดก็ฉันนั้น
ผู้ฉลาดจึงปิดกั้นตาปิดกั้นหูปิดกั้นปากและปิดกั้นทางเข้าของความทุกข์ไว้รอบด้านด้วยการสำรวมระวังกายวาจาและใจทำให้เกิดความสุขกายสบายจิตไม่ถูกพิษถูกภัยและอารมณ์ไม่ดีต่างๆมารบกวนให้เดือดร้อนการเติมสุขด้วยการปิดเป็นดังนี้ข้อว่าเติมสุขด้วยการปล่อยหมายความว่าความสุขนั้นย่อมหาได้ด้วยการปล่อยวางการละวางการระบายออกการปลงใจไม่ยึดมั่นถือมั่นการเติมสุขด้วยการปล่อยเช่นนี้สามารถทำได้โดยไม่ต้องเสียไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรเช่นปล่อยวางภาระที่รับผิดชอบอยู่เสียบ้างปล่อยให้ลูกหลานหรือคนอื่นทำกันไปปลงใจมอบให้คนอื่นทำกันไปตัวเองคอยดูอยู่ห่างๆก็จะหมดภาระที่แบกมานานหลายสิบปีทำให้เบาสบายหายเครียดหายทุกข์กังวลถ้าไม่ยอมปล่อยไม่ยอมปลงด้วยไม่วางใจคนอื่นกลัวว่าจะทำได้ไม่ดีเท่าตัวก็ต้องแบกภาระนั้นไปต้องหนักอกหนักใจต่อไปจนกว่าจะสิ้นลมไม่มีเวลาแม้แต่จะหาความสุขสงบในบั้นปลายชีวิตหรือปล่อยวางความคิดความยึดมั่นถือมั่นด้วยอำนาจหลงตัวเองด้วยเข้าใจผิดหรือด้วยทิฏฐิมานะเสียบ้างปล่อยวางความโลภความโกรธความหลงเสียบ้างปล่อยวางอารมณ์บูดเน่าเช่นความแค้นเคืองความอาฆาตพยาบาทจองเวรความไม่พอใจต่อกันทำร้ายจิตใจอยู่เสียบ้างให้อภัยได้ก็ให้อภัยกันไปแล้วก็แล้วกันไปไม่ผูกใจเจ็บอีกจิตใจที่แบกภาระหน้าที่ที่หนักไว้เก็บอารมณ์ที่เน่าเสียและความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆไว้ดังนี้ย่อมจะมีแต่ความอึดอัดไม่ปลอดโปร่งมีแต่เศร้าหมองไม่ผ่องใสทำให้น้อยใจผิดหวังทำให้เกิดความเครียดทำให้เสียสุขภาพจิตอยู่ตลอดเวลาเมื่อปล่อยวางละวางและระบายภาระและอารมณ์เหล่านั้นออกไปเสียได้ก็จะทำให้โปร่งโล่งสบายใจคลายเครียดส่งผลให้สุขภาพร่างกายพลอยดีไปด้วยและทำให้อายุยืนไปพร้อมกันเหมือนท้องที่ผูกมานานย่อมก่อความทุกข์ทรมานแก่เจ้าตัวล่ำไปหากระบายท้องออกได้ก็จะทำให้โปร่งโล่งสบายตัวหายปวดหัวตัวร้อนเหมือนปลิดทิ้งฉะนั้นก็ว่าเติมความสุขด้วยการเพิ่มนั่นหมายความว่าเพิ่มพูนบุญกุศลเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนคุณธรรมให้มากยิ่งขึ้นกล่าวคือปกติคนเราที่อยู่ดีมีสุขกันอยู่อย่างนี้ก็ด้วยได้อาศัยเสวยผลแห่งบุญผลแห่งความดีที่ทำไว้ในอดีตแต่ก็ไม่ควรประมาทเผลอสติไปด้วยว่าหากบุญหมดเมื่อใดสมบัติทั้งหลายที่มีอยู่ก็จะวิบัติไปทันตาเห็นเหมือนตะเกียงน้ำมันเมื่อน้ำมันหมดตะเกียงก็ดับจำต้องเติมน้ำมันกันล่ำไปเหมือนร่างกายที่ต้องเติมพลังกันเรื่อยไปด้วยการรับประทานอาหารบ้างออกกำลังกายบ้างทานยาบำรุงบ้างซึ่งล้วนเป็นการเติมพลังให้ร่างกายเป็นการยืดอายุร่างกายออกไปทั้งสิ้นการเพิ่มพูนความดีเพิ่มพูนบุญกุศลก็เท่ากับเติมความสุขให้แก่ชีวิตป้องกันมิให้ความสุขหมดไปด้วยความไม่ประมาทผู้ที่คิดว่าตัวเองอยู่สุขสบายมีกินมีใช้มีเกียรติยศชื่อเสียงมีครอบครัวที่อบอุ่นและมีทุกอย่างพร้อมมูลแล้วไม่จำเป็นต้องขวนขวายทำความดีอะไรอีกนับว่าตั้งอยู่ในความประมาทโดยแท้เพราะว่าสิ่งที่มีอยู่เป็นอยู่นั้นเป็นของไม่แน่นอนอาจแปลเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นคือหมดสิ้นวิบัติไปได้ทุกเมื่อหากเหตุปัจจัยที่เกื้อหนุนให้มีให้เป็นอย่างนั้นหมดสิ้นไปเมื่อวาระวิบัติมาถึงผู้ประมาทเช่นนั้นย่อมได้รับทุกข์อย่างสาหัสเพราะไม่ได้เตรียมตัวเตรียมใจไว้รองรับหรือคิดไม่ถึงว่าจะต้องมาหมดตัวแล้วมาผจญทุกข์อย่างนั้นแต่หากไม่ประมาททราบชัดถึงความเป็นไปของชีวิตว่าไม่แน่นอนไม่ประมาทไว้เป็นดีแล้วก็พยายามสั่งสมบุญกุศลไว้เรื่อยๆไม่ขาดตอนก็จะผันผ่อนไม่ให้ตัวเองทุกข์หนักได้นอกจากบุญกุศลแล้วยังมีความดีและคุณธรรมอื่นๆอีกมากที่สามารถทำเติมเต็มให้ชีวิตได้เช่นความมีเมตตากรุณาเอื้ออาทรต่อคนอื่นเสียสละช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่น
ทำให้เขาพ้นจากความเดือดร้อนเท่าที่จะช่วยได้ด้วยความมีน้ำใจมีความขยันอดทนในการประกอบสัมมาอาชีพรู้จักกินรู้จักใช้กำเม็ดกำเมไม่เกือกกั้วคุกคีอยู่กับอบายมุขและคนพาลคบหาแต่บัณฑิตชนผู้สามารถจะแนะนำทางสว่างแห่งชีวิตให้ได้เหล่านี้เป็นต้นซึ่งล้วนเป็นความดีงามนำความสุขมาให้ได้ทั้งสิ้นก็ว่าเติมสุขด้วยการพอนั่นหมายความว่ารู้จักพอรู้จักอิ่มไม่ดิ้นรนทะยานอยากต่อไปเหมือนรับประทานอาหารอิ่มแล้วก็ไม่ขวนขวายที่จะหามารับประทานอีกฉะนั้นคำว่าพอในที่นี้หมายถึงความพอเหมาะพอดีพอควรพอเป็นไปได้อยู่ในลักษณะไม่เดือดร้อนนักไม่สบายเกินไปนักความพอทำให้หายอยากหรือหมดอยากเมื่อไม่อยากก็ไม่ต้องดิ้นรนเมื่อไม่ต้องดิ้นรนก็ไม่ต้องทุกข์ยากจริงอยู่ทุกคนที่เกิดมาย่อมมีความปรารถนาอยากจะได้สิ่งนั้นสิ่งนี้อยากจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ด้วยกันทุกคนไปจึงต้องดิ้นรนขวนขวายหาลงทุนลงแรงกันมากตั้งแต่เป็นเด็กจนเติบใหญ่ตั้งแต่เป็นหนุ่มสาวจนกระทั่งชราแก่เฒ่าชีวิตที่ผ่านไปทุกวันก็หมดไปด้วยการแสวงหาเพื่อให้หายอยากจึงเป็นทุกข์เดือดร้อนล่ำไปจึงมีความผิดหวังสมหวังสลับกันไปมีดีใจเสียใจคลาเคล้ากันไปแต่เมื่อได้แล้วรู้จักพอรู้จักหยุดรู้จักอิ่มบ้างก็จะทำให้เกิดความสุขได้ดังที่ท่านกล่าวไว้ว่ารู้จักพอก่อสุขทุกสถานหมายความว่าเมื่อพอได้ก็มีความสุขภาษาพระเรียกว่ายถาสารุปสันโดษซึ่งแปลว่าความยินดีพอใจตามสมควรหมายความว่าบริโภคใช้สอยสิ่งที่ได้มาเท่าที่จำเป็นแก่ชีวิตไม่ให้อัตคัดจนเดือดร้อนและไม่ฟูมไฟายฟุ้งเฟ้อจนเหลือเฟือส่วนที่มีเหลือก็แบ่งกันไปทำใจไม่ให้ยึดติดสิ่งนั้นจนเกินเหตุความรู้จักพอนี้ทำให้เราเสียสละแบ่งปันทำให้ช่วยเหลือเกื้อกูลผู้อื่นทำให้ทานได้ความพอหรือความสันโดษยินดีเป็นเหตุให้มีความสุขเหมือนรับประทานอาหารแต่พอดีพอเหมาะแก่ร่างกายอิ่มแล้วก็หยุดย่อมทำให้ไม่อึดอัดไม่เป็นโรคอื่นๆตรงกันข้ามความไม่รู้จักพออิ่มไม่เป็นหยุดไม่ได้เป็นเหตุให้ต้องดิ้นรนล่ำไปนำทุกข์มาให้ล่ำไปเหมือนรับประทานอาหารเกินขอบเขตเกินความจำเป็นแก่ร่างกายทำให้ร่างกายเดือดร้อนนำโรคมาให้ล่ำไปฉะนั้นการเพิ่มสุขให้แก่ชีวิตด้วยการปิดด้วยการปล่อยด้วยการเพิ่มและด้วยการพอ4ประการนี้เป็นเรื่องที่สามารถปฏิบัติได้โดยไม่ยากนักไม่ต้องดิ้นรนขวนขวายมากนักเพียงแต่ต้องเริ่มที่ใจก่อนต้องมีความตั้งใจมีจิตใจที่มั่นคงต้องแข็งใจทำจึงจะทำได้ในตอนแรกอาจฝืนใจหรือฝืนความรู้สึกอยู่บ้างแต่พอนานเข้าบ่อยเข้าก็จะรู้สึกว่าไม่ยากจนเกินไปเพราะความเคยชินดังนั้นผู้ฉลาดแม้จะมีความสุขด้วยมีทรัพย์บริบูรณ์สามารถใช้จ่ายทรัพย์ที่อยู่ได้อย่างสะดวกสบายไม่เป็นหนี้สินใครทำงานที่เป็นสุจริตไม่มีโทษอันเป็นประจำอยู่แล้วก็ยังขวนขวายเติมสุขให้แก่ตัวเองเติมสุขให้แก่ชีวิตด้วยการปิดทางแห่งความทุกข์บ้างปล่อยวางภาระที่แบกอยู่และอารมณ์ที่หนักอกหนักใจอยู่บ้างเพิ่มพูนบุญกุศลและความดีต่างๆตามวาระโอกาสบ้างสร้างความพอด้วยการกำหนดขอบเขตของความอยากไว้บ้างชีวิตของผู้นั้นจึงมีความสุขที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นขอยุติการปรารภความสุขไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านผู้ฟังทุกท่านเทอญ